หมากม่วงเขาใหญ่นะคะเราจะมากินอะไรกันครับข้าวเหนียวมะม่วงเตะจิ้งเตะข้าวเหนียวมะม่วงกับจิ้งอุ้ยดูวิวสิดีมากเลยเข้าเลยที่บ้านหมากม่วงนะคะมีอะไรบ้างคลิปนี้วีแฟมิลี่จะพาไปกันค่ะบ้านหมากม่วงนะคะเขาจะเป็นฟาร์มเป็นสวนผลไม้อะค่ะหลักๆเลยนะคะเขาก็จะปลูกเป็นต้นมะม่วงอะค่ะแล้วก็จะมีพวกแก้วมังกรกล้วยมะละกอนะคะคือผลไม้ที่เขาวางขายอยู่เนี่ยนะคะเขาปลูกเองแล้วก็ตัดมาขายกันสดๆเลยค่ะดูสิครับข้างหลังสวนมะม่วงเลยหมดเลยครับตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านหมากม่วงนะคะอยู่เขาใหญ่เลยนะมาง่ายมากเลยเด็กๆดูตรงนี้เป็นต้นมะม่วงหมดเลยนะคะลองดูสิเขาปลูกต้นมะม่วงไว้ชิดริมเขาเลยอ่ะเนี่ยภูเขาสูงมากเลยอะค่ะนี่เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ดูนะตรงเนี้ยคือต้นมะม่วงหมดเลยนะคะบรรยากาศดีมากเด็กๆดูสิตัวใหญ่เห็นอะไรนะลูกสีเสื้อเป็นสีฟ้าแล้วก็สีดำเป็นลายหรอระวังตกนะสงสัยมันชอบกินมะม่วงหรือเปล่านอกจากนี้นะคะเขาก็ยังเอาผลไม้นะคะที่เขาปลูกเองมาแปรรูปอะค่ะมาทำเป็นขนมหวานต่างๆนะคะอย่างเช่นเนี่ยเลยค่ะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะจะเป็นซิกเนเจอร์ของที่นี่เลยนอกจากนั้นก็ยังมีพุดดิ้งไอศครีมนะคะแล้วก็มะม่วงลอยแก้วแล้วก็น้ำต่างๆอะค่ะทานของหวานอร่อยๆนะคะแล้วก็ดูวิวไปด้วยนะคะเขียวๆสวยๆดีต่อใจมากเลยค่ะบีเอ็มทำอะไรลูกดูวิวเหรอตรงนี้จะนั่งกินข้าวตรงนี้ด้วยจริงเหรออุ้ยทำไมได้ที่นั่งดีจังเลยอ่ะไหนดูวิวสิวิวต้นมะม่วงเต็มเลยนี่ภูเขาเบลเลอร์เลยใช่ไหมครับอยากกินอะไรไหนโอ้นี่มันคืออะไรครับข้าวเหนียวมะม่วงกินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะใช่มีติมข้าวเหนียวมะม่วงแล้วนี่พุดดิ้งมะม่วงน่ากินน่ากินอุ้ยเฮ้ยเทนิดเดียวก็พอลูกโอ้โหมันใหญ่ขึ้นได้ไหนลองบอกนี้ไหนลองกินแล้วบอกแม่ซิว่ารสชาติมันเป็นยังไงลูกอุ้ยยังไม่ทันไรเลยแม่เป็นไงอร่อยอย่างนี้เลยเหรอคูเปอร์รสชาติเป็นไงลูกให้แม่กินเหรอขอบคุณครับเปิ้ลลองชิมก่อนเปิ้ลเราบอกแม่หน่อยว่ามันอร่อยไหมแม่อยากให้แม่กินนัวอร่อย อ
ใครมาเที่ยวเขาใหญ่นะคะ แวะเข้ามาได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขนมอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ คุ้มค่าที่จะแวะมาค่ะ แม่ให้5 ดาวเลยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ V Family ไว้นะครับ บ๊ายบาย